เจ้าวันนี้อินถัดแมวปลามายกย้อเนี่ยเป็นตั้งจำกันน้ำน้องเหตุจากพายุโฮดุนน่ะกันไงฝนตกตะคืนนี่น้ำมาเลยน้ำดำน้ำแดงมาค้ำได้อย่างมาตักกะนี่ปลาคันเนาะนี่เนี่ยก็ได้ปลาตัวใหญ่อะอองเงินเหรอมันมาละนี่ปลาปกหน่อยแบ่งส้มเข้าก็หางามนะนี่โอ้ค้ำก็ได้จิ๊กๆแล้วดอกปลามันตัวใหญ่หมอกแบ่งส้มล้ำเลยเจ้านี่ตัวน้อยๆนี่ตัวใหญ่มันตันมาเดี๋ยวเข้าลุกๆไปมาถ่ายนี่เนาะดูปลาก็ได้แล้วนั่นดูโอ้ปลากระหาม้าน้ำกับกระหาม้าเข้ากับกระหาจะงามนะดูถ้าตกเพิ่มมาแหมนี่วันนี้น้ำถ้าท่วมแน่เนาะน้ำห้วยกับอันนี้เนาะเดี๋ยวจำก็ตั้งละตั้งแม่แขนไปนะเดี๋ยวเขาตั้งเขาก่อนเนาะนี่เองเขาแอนน้อยนะแอนน้อยแต่ก็ได้ปลาหลายตัวละ อันนี้ลูกน้อยหอยสังอันนั้นแม่นี่ลูกมาดูลุ่นกันเนาะพร้อมจะเข้าก็โอ้ตัวใหญ่ดูโอ้ได้จัดหนักแล้วร้อนนี่2 คนก็แล้วกันโอ้ได้หนักละคนมาเจ้าละเขาก็หามาเดียวนี่โอ้เขาหมานตัวน้อยเดียวเขาก็หมานกันนะจะได้ตัวน้อยเดียวได้ตัวน้อยเดียวนะก็เอาอยู่ไปแปลงส้มเนาะมันถ้ามันตกเพิ่มยังจะคืนหนิแม่เนาะน้ำท่วมเนี่ยอันนี้ปากตอมฝุ่นนี่มันต้นอย่างไรครับนี่กับปากต่อนี่กะอันนั้นมันปุ่งไปแห้งปลายต่ออยู่เนี่ยนะตีน้ำบุญนี่ปลายต่อไงเนาะปลาเข้าละปลาซอสออกเงี้ยด้วยกระโดดลงเลิกๆหน่อยแล้วตื่นไปกันโอ้ตัวใหญ่เต้นไปเงี้ยละมันปลาแว่นนั่นมาหรอล้อหมานได้ละเขาละมันหนูมันได้1 ตัวละ โอ้ยแม่เขียวมีอย่างใส่เนี่ยลุ่นตั้งแต่เมินแล้วด้วยเดี๋ยวเก็บปลาก่อนเนาะเจ้าเนาะเฮ้ย